ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Library Podcast และนี่คือ Research for Life เพราะการเรียนรู้อยู่ในทุกช่วงชีวิตของคุณสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Library Podcast นะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงอาชีพบรรณารักษ์กับยุคสังคมปัจจุบันค่ะโดยวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะท่านแรกค่ะอาจารย์ดร.จิรบดีเตชะเสนและท่านที่สองนะคะอาจารย์อนุรักษ์อยู่วังค่ะทั้งสองท่านนะคะเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ ก็อยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะแนะนำตัวคร่าวๆกับเพื่อนๆที่รับฟังพวกเราอยู่ตอนนี้ค่ะค่ะก็อาจารย์ปอนะคะอาจารย์อนุรักษ์อยู่วังนะคะก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์นะคะคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะผมจิรบดีเตชะเสนนะครับก็อยู่สาขาวิชาเดียวกับอาจารย์อนุรักษ์แต่ว่าเข้ามาทีหลัง หลายปีเหมือนกันแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยอื่นมาก็คือจริงๆก็ทำงานในด้านนี้นะฮะมาหลายปีแล้วก่อนที่จะมาอยู่ธรรมศาสตร์ได้สัก3 ปี3 ปีอาจารย์อนุรักษ์อยู่มากี่ปีแล้วนะ10 ปีแล้วค่ะ10 ปีแล้วค่ะก็ถือว่านักศึกษาวรรณรักษ์นะคะก็อาจจะคุ้นเคยกับอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะก็เริ่มเข้าหัวข้อของเราเลยนะคะวันนี้ค่ะก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะว่าในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยสังคมของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับตัวอาชีพบรรณารักษ์หรือว่าบรรณารักษ์เองอะค่ะจะมีวิธีการรับมือหรือว่าเปลี่ยนแปลงปรับตัวอย่างไรให้เข้ากับบริบทที่สังคมต้องการค่ะอาจารย์คือต้องถามกลับไปก่อนนิดนึงนะฮะว่าคนเนี่ยเข้าใจบทบาทหรือว่างานของบรรณารักษ์เนี่ยมากน้อยขนาดไหนใช่หรือว่ามองว่าแบบบรรณารักษ์ทำอะไรกันถ้าในตอนเฟยเด็กๆวัยรุ่นก็จะเห็นในโทรทัศน์นะคะก็จะเป็นละครที่มีบรรณารักษ์แบบดุเงียบหน้าไม่ค่อยรับแขกเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะอาจารย์บอกว่าเงียบๆหน่อยใช่ส่งเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคืออันนี้มันก็จะเป็นภาพที่จริงๆแล้วก็จะเป็นภาพเหมือนภาพจำที่คนก็จะติดแล้วเนอะว่าแบบบรรณารักษ์เนี่ยจะต้องเป็นเหมือนแบบผู้หญิงใช่ไหมคะที่อาจจะแบบมีอายุนิดนึงใส่แว่นใช่ไหมคะมัดผมแบบกล้าวมวยแต่งชุดแบบเป็นเชิ้ตติดกระดุมคอมิดชิดเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ใช่แต่ว่าในปัจจุบันมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นเนาะก็คือเป็นไปแบบตามบริบทสังคมก็จะมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะเข้าใจความต้องการของคนซึ่งเป็นผู้ใช้ที่เราก็ต้องยอมรับว่าความต้องการของผู้ใช้เนี่ยมันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะด้วยเพราะวัยที่ต่างกันเนาะแต่มันก็จะมีปัจจัยอะไรอีกหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หลักๆแล้วเนี่ยโดยไม่ว่าเวลามันจะเปลี่ยนไปค่ะอาจารย์ขนาดไหนเนี่ยนะฮะแต่ผมคิดว่าจริงๆบทบาทของบรรณารักษ์ที่เป็นหลักๆเนี่ยมันไม่เปลี่ยนซึ่งไม่รู้ว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยจะเคยนึกโดยละเอียดไหมเนี่ยนะฮะว่าจริงๆแล้วบรรณารักษ์เนี่ยไม่ได้มีหน้าที่แค่นั่งเฝ้าห้องสมุดไม่ได้มีหน้าที่มาบอกว่าให้เงียบหรืออะไรอ่ะคอยเอาหนังสือไปเก็บที่ชั้นหรือแค่ให้บริการยืมคืนใช่ไหมฮะใช่มันไม่ใช่แค่นั้นคือส่วนหนึ่งใช่แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นจริงๆแล้วถ้าพูดแบบภาษาให้เข้าใจง่ายเนี่ยจริงๆแล้วคิดว่าบรรณารักษ์เนี่ยโอเคถ้าเราเอาคำว่าบรรณะกับอารักษ์เนี่ยใช่ไหมบรรณะคือหนังสือเนี่ยแล้วก็อารักษ์ที่แปลว่าเหมือนอารักขาใช่ไหมเพราะรักษากับรักขานี่มันก็คนละบาลีสันสกฤตเลยเนี่ยนะฮะแต่ประเด็นคือพอแปลมามันก็อารักษ์รักษาเฝ้าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่จริงๆแล้วถ้าเอาแบบงานที่ทำด้วยนะใครที่เป็นบรรณารักษ์อยู่ก็จะทราบคนที่เป็นบรรณารักษ์เนี่ยก็คือจัดระบบของสารสนเทศซึ่งแน่นอนละในห้องสมุดมันก็ไปอยู่ในหนังสือแต่ปัจจุบันหนังสือมันอยู่ในสื่อที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นไม่เป็นแต่หนังสือที่เป็นเล่มนะไม่เป็นกระดาษแต่ว่าเป็นหนังสือที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นดิจิทัลเนี่ยมากขึ้นนะฮะมันก็สารสนเทศมันอยู่ในสื่อที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันปัจจุบันกับเมื่อก่อนถามว่าเหมือนกันไหม
บทบาทจริงๆเลยนะครับในความรู้สึกผมนะในเนื้อของบรรณารักษ์เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมาก ค่ะ เพราะว่ามีหน้าที่ในการจัดระบบให้สารสนเทศซึ่งจะอยู่ในสื่อใดก็ตามเนี่ยมันเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็พร้อมที่จะให้บริการได้ให้ผู้ใช้เนี่ยเข้ามาค้นหาสิ่งที่ต้องการได้ อยากใช้เมื่อไหร่ก็ ห เข้า พบ ถึงได้เลย หาพบแล้วก็เข้าถึงได้ใช่ไหม ค่ะ แต่ด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างที่ว่าเนี่ยเทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนนะพฤติกรรมคนก็เปลี่ยนตามไปด้วย ค่ะ นะฮะสื่อจากสื่อที่เป็นสื่อกายภาพคือเป็นกระดาษเนี่ยมันก็กลายเป็นสื่อดิจิทัลในปัจจุบันเนี่ยช่องทางการเข้าถึงคุณไม่ต้องมาที่ห้องสมุดแล้วก็ได้คุณใช้อยู่ที่บ้าน ใช่ นะมีรีโมทแอคเซสใช่ไหมฮะแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันก็คือแหล่งความรู้ ค่ะ อันนี้ก็คือบทบาทมันเปลี่ยนไปเนี่ยด้วยสภาพแวดล้อมด้วยบริบทด้วยเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไป แต่เมื่อกี้อาจารย์เราก็พูดไปพอสมควรแล้วว่ามันก็จำเป็นอยู่เองที่บรรณารักษ์เนี่ยจะต้องปรับตัว เพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนความต้องการสารสนเทศหรือความต้องการข้อมูลข่าวสารของคนเนี่ยมันเปลี่ยนใช่ไหมฮะแล้วรวมทั้งเปลี่ยนในหลายมิติด้วยนะครับทั้งในแง่ของปริมาณในแง่ของความรวดเร็วนะ ใช้ได้เลย แล้วก็ความพร้อมที่จะใช้งานไม่ต้องไปย่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ทำให้คนที่ให้บริการเนี่ยนะครับคนที่จัดระบบด้วยบรรณารักษ์และคนให้บริการบรรณารักษ์ด้วยเนี่ยยิ่งต้องปรับตัว ใช่ นะ คือ ฮะ คือถ้าเกิดให้เหมือนนึกภาพง่ายๆคือเมื่อก่อนเนี่ยคือบรรณารักษ์อาจจะมีหน้าที่แค่ว่าบอกกับผู้ใช้ว่าหนังสืออยู่ที่ อยู่ตรง ไห ไห น น ใช่ไหม ค่ะ คะแต่ว่าอย่างในปัจจุบันเนี้ยจริงๆถ้าเรายกตัวอย่างของที่หอสมุดธรรมศาสตร์อย่างเงี้ย ค่ะ เราก็จะมีบริการอย่างเช่นแบบเราสามารถทำเหมือนกับเป็นข้อมูลแบบในภาพรวมให้กับผู้ใช้ได้เช่นสมมุติถ้าเกิดเขาต้องการข้อมูลหรือบรรณานุกรมเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยที่เขาสนใจเนี่ยเราก็สามารถเตรียมข้อมูลให้เขาได้ทันทีคือเขาไม่ต้องทำอะไรกับข้อมูลมากนักถ้าเทียบกับเมื่อก่อนอย่างที่ว่าเขาก็จะได้หนังสือไปแต่เขาก็ต้องอ่านเพิ่มอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอย่างที่บอกค่ะมันด้วยเรื่องของความต้องการที่มันเปลี่ยนไปคือให้เรานึกภาพง่ายๆค่ะเราอาจจะในปัจจุบันเนี้ยคือด้วยความที่คนอาจจะเริ่มเสพใช้คำว่าเสพและเสพข้อมูลที่แบบมันมีความสั้นกระชับเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเริ่มแบบมีความที่แบบว่าเฮ้ยโหจะให้เรามานั่งอ่านหนังสือทั้งเล่มหรือบทความทั้งเล่มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเริ่มแบบฉันจะอ่านดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเริ่มมีอะไรที่มันเริ่มเปลี่ยนไปตามแบบบริบทในเรื่องของความต้องการของผู้ใช้เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือบทบาทผมคิดว่าก็คล้ายๆเดิม ค่ะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องคือบรรณารักษ์เนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจผู้ใช้เนี่ยให้มากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นแนวทางในปัจจุบันอยู่แล้วในงานบริการทุกประเภทว่าเราคือไม่ว่าบริการในที่นี้คือจะเป็นคนเสิร์ฟอาหารจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันก็มุ่งที่จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยเกิดความประทับใจนะแล้วก็เขาอยากจะกลับมาใช้บริการเราอีกนะต้องถามอาจารย์อนุรักษ์ได้เลยเพราะอาจารย์อนุรักษ์สอนวิชาบริการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือมันเหมือนกับเราต้องศึกษาพฤติกรรมของผู้ใช้ซึ่งที่จริงสำหรับผมมองว่าจริงๆทุกอาชีพ ค่ะ ใช่ไหมฮะที่ทำอาชีพบริ บริการ ก็จำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจพฤติกรรมผู้ใช้ ค่ะ นะฮะ เพื่อให้สุดท้ายปลายทางอะค่ะสิ่งที่เราเซิร์ฟกลับไปให้คนที่เป็นผู้รับบริการของเราอะเขาเกิดความ พอ พึ ใจ งพอใจมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หรืออย่างน้อยก็คือเทียบเท่ากับสิ่งที่เขาต้องการ คืออาจจะไม่ได้ให้บริการแล้วอุ๊ยเขาแบบชอบมากพึงพอใจมากแต่อย่างน้อยคืออยู่ในเลเวลเดียวกันกับความต้องการของเขาแล้วมันก็จะทำให้เกิดความต้องการที่จะกลับมาใช้บริการอีกอย่างที่อาจารย์จิรบดีบอกค่ะซึ่งมันก็จะสามารถส่งผลไปถึงเรื่องของ loyalty ค่ะ สำหรับตัวผู้รับบริการได้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดสมมติเราจะมาห้องสมุดสมมตินะเราอยากมาห้องสมุดเราจะนึกถึงที่เนี่ยเป็นที่แรกเลยแล้วเราก็จะมาอย่างเงี้ยค่ะ นึกถึงหอสมุดของเราเหมือนกันค่ะ เวลาที่เฟย์เข้ามาใหม่ๆพี่ๆที่สอนงานเนี่ยเขาก็จะบอกว่าต้องให้บริการแบบมากกว่าที่เขาต้องการ มันก็จะทำให้เขาสามารถที่จะชื่นชมเราแล้วก็บอกต่อการให้บริการของเราได้อันนี้ก็คือเป็นครูผู้สอนนะคะเป็นอาจารย์ที่สอนด้านบริการมาแนะนำเราในวันนี้เลย พูดค่ะ เพียงแต่ว่าอะไรล่ะเรา
สอนในแง่หลักการ ค่ะ นะครับแต่ว่าใน เรื่องของ งาน การ การ ปฏิ ป บัติ ฏิบัติเนี่ย จริงๆ ก็ต้องถามจากผู้ปฏิบัติจริง ซึ่งก็สอดคล้องกันว่า ค่ะ เราต้องเข้าใจความต้องการของผู้ใช้ ใช่ บริการ แล้วก็ บางทีคนสอนเองอ่ะก็ยังต้องมาเรียนงานกับ ใช่ คนที่ เราก็ ทำงาน พา จ นักศึ ริ ก งๆ ษา ด้วยซ้ มานะฮะใน ค่ะ การที่จะมาทำโครงงานที่นี่จากปัญหาที่เกิดขึ้นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็คำถามไม่ใช่คำถามที่พูดเมื่อตะกี้นี้ว่าต้องให้บริการมากกว่าที่เขาต้องการเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าให้ ำมากกว่าที่เราต้องการแล้ว ที่เขาต้องการจริงๆเนี่ย ก็คือเราต้องทำความเข้าใจตัวผู้ชายเอง พูดถึงหลักสูตรวิชาการบริการแล้วนะคะ อยากจะให้อาจารย์พูดถึงวิชาอื่นๆ หรือว่าหลักสูตรของสาขาบรรณารักษศาสตร์ของมหาลัยเราอะค่ะว่าจะมีการปรับตัวหรือปรับปรุงหลักสูตร พัฒนาหลักสูตรอย่างไรกับในยุคสังคมปัจจุบันนี้อะค่ะอาจารย์ โอเค ก็คือเราก็ยังถ้าพูดถึงในฐานะคนซึ่งทำหลักสูตรหมายถึงว่าก็สอนอยู่ในหลักสูตร ซึ่งชื่อหลักสูตรเนี่ยก็ยังเป็นสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ ชื่อยาวนิด นะ นึ ฮะ งนะ คือห คะ มายถึงว่าภาษาอังกฤษคือ Library and Information Science เนี่ยนะฮะคือมี library อยู่ด้วยทั้งที่หลายๆ หลักสูตรในทั้งในประเทศและในต่างประเทศเนี่ยบางทีเขากระเถิบออกโดยบอกว่าก็ในห้องสมุดหรือในไลบรารีเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เป็นทรัพยากรสารสนเทศ information resource เนี่ยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องมีคำว่าไลบรารีก็ได้ก็เพราะฉะนั้นคำว่า information science เนี่ยมันก็ครอบคลุมใช่ไหมฮะแล้วก็ ทั้งหมดแล้ว หรือบางทีขยับไปเป็น information studies หรือสารสนเทศศึกษากัน แต่ว่าที่ธรรมศาสตร์เนี่ยตกลงกันไว้ก็นานแล้ว นานแล้ นะ วใช่ ก่อนผมมาด้วย คือ ซ้ำว่า คือจ เรา ริง จะ ๆอ่ะมัน เราจะมีคำว่าบรรณารักษ์อยู่ ใช่ นะฮะ แล้วก็จะมีอีกแบบซึ่งอันเนี้ยพอมันเกิดแบบนี้ขึ้นอ่ะมันก็กลายเป็นว่าของเราอ่ะก็ดูเหมือนจะยูนิคไม่เหมือนใคร เพราะว่าอย่างที่อาจารย์จิรบดีบอกนะว่ามันก็จะมีทั้งแบบที่เราสลายทั้งหลักสูตรที่สลายคำว่า library ไปเลยไปรวมกับ information แต่ก็จะมีเหมือนกันที่ว่าเอาเก็บคำว่า library เอาไว้ แต่ สลับ เอาไปไว้ข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อย่างเช่น ความ จากเดิม สำคัญ เป็น library และ and information science ก็จะเป็น information and library library science อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเพื่อจะเอาคำว่า information ขึ้นมาใช่ไหมฮะแต่ยังไงก็ตามไม่เป็นไร แต่ที่พูดเมื่อตะกี้นี้เนี่ยเพื่อที่จะสื่อว่าเราเองเมื่อมีคำว่าบรรณารักษ์อยู่ ค่ะ เนี่ยมันก็จำเป็นอยู่เองที่เราจะต้องมีวิชาที่เกี่ยวกับวิชาชีพบรรณารักษ์โดยตรง ก็คือห้องสมุดศูนย์สารสนเทศนะคือฝึกคนเพื่อที่จะถ้าเขาต้องการนะครับถ้าเขาจะเอาความรู้ไปเรียนเพื่อที่จะไปทำอาชีพอื่นไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาต้องการจะไปเป็นบรรณารักษ์เขาต้องทำได้ ค่ะ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะสำรวจไปในเป็นคำที่เขาเรียกอะไรนะ ชอบพูดกันนะสำรวจตลาดแรงงาน ใช่ ใช่ไหมฮะแต่จริง ๆ แล้วอันนี้นอกเรื่องนิดนึงว่าผมไม่ค่อยชอบคำนี้เท่าไหร่นะถามว่าทำไม เพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่ได้ฝึกคนแบบแหมไปเป็นแรงงาน คือแรงงานในคำว่าคนประกอบอาชีพก็เป็นแรงงานแหละ ค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันดูเหมือนเราฝึกคนเพื่อไปใช้ประโยชน์อะใช่ไหมแต่จริง ๆ แล้ว บางคนเขาเรียนเขาก็อาจจะเรียนเพื่อความรู้อะไรเงี้ยนะ อืม เราอาจจะอุดมคติไปหน่อย แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ต้องสำรวจความต้องการของตลาดแรงงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะว่า ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยความต้องการบุคลากรในวิชาชีพบรรณารักษ์เป็นอย่างไรนะข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือแล้วอาชีพอื่นที่ไม่ใช่บรรณารักษ์แต่เป็นอาชีพที่ไปจัดการข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะจะเป็นอย่างไรก็พยายามที่จะเพิ่มอะไรใหม่ๆเข้ามาแน่นอนเมื่อนานมาแล้วนะครับผมอยากจะแชร์นิดหนึ่งก็คือว่าผมศึกษาหลักสูตรย้อนหลังกลับไปเป็นเกินกว่า10 ปีเนี่ยนะครับในยุคหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าทักษะคอมพิวเตอร์เป็นเรื่องสำคัญตอนที่คอมพิวเตอร์เป็นของใหม่ใช่ไหมครับก็เพิ่มวิชาทางด้านคอมพิวเตอร์เข้ามามีโปรแกรมอะไรที่จำเป็นโปรแกรมซึ่งเดี๋ยวนี้หลายคนก็ทำเป็นโดยที่ไม่ต้องมาเรียนในมหาลัยแล้วแต่เมื่อก่อนเช่นวิชาอะไรนะ Excel Excel ใช่ไหมฮะ Word อะไรอย่างเงี้ย Microsoft เมื่อก่อน ต่างๆ เมื่อก่อนมันเป็นของซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่เคยเรียนมา เราก็มาสอนแต่ตอนหลังเนี่ยมันก็
เรียกว่าอะไรอ่ะมันก็กลายเป็นวิชาที่อาจจะง่ายเกินไปเราก็ปรับตัวให้มีโปรแกรมทางด้านกราฟิกหรืออะไรเพิ่มเข้ามา นี่คือในยุคซึ่งคอมพิวเตอร์เป็นของใหม่ ของใหม่ ค่ะ ใช่ไหมฮะปัจจุบันถ้าพูดถึงทางด้านคอมพิวเตอร์ก็โปรแกรมมันก็จะซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เช่นเราก็สอนอะไรอย่าง data visualization นะฮะ data mining เรากำลังจะเปิดdata mining นะค ค่ะ รับ แล้วก็จะมีพวกวิชาที่เป็นการพัฒนาแอปพลิเคชันก็จะมีอย่าง การทำเว็บแอป เว็บแอปพลิเคชันโมบาย Mobile แอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ค่ะ ก็เขียนเว็บไซต์ ใช่เริ่มเพิ่มวิชาทางด้านเทคโนโลยีที่มันลึก ใน มากขึ้น ในฝั่งที่เป็นด้านเทคโนโลยีเนี่ยเราก็ปรับตัวให้มันเป็นปัจจุบันมากขึ้นหลายอย่างนักศึกษาเขาทำเป็นคือวิชาถาม Excel ยังมีไหมมีแต่เราก็อาจจะลดเซกชันให้เดิมผู้สอนหลายเซกชันเลยตอนหลังเราก็ลดให้เหลือเซกชันน้อยลงเพื่อที่จะให้อาจารย์เนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาวิชาที่เป็นโปรแกรมที่มันระดับสูงขึ้นนะครับ ค่ะ ส่วนในฝั่งทางด้าน สารสนเทศ งานสารสนเทศที่ไม่ใช่งานทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะ ค่ะ เราก็เพิ่มหัวข้อที่มันเช่นเรื่องของการทำความเข้าใจบริบทสังคมหรือความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันรวดเร็วมากเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยก็พยายามจะให้นักศึกษาเนี่ยอันนี้ในวงเล็บนะเขาจะได้ไปแค่ไหนเราก็ไม่รู้นะ ค่ะ แต่เราก็ตั้งใจตอนที่ทำตัวหลักสูตรหรือทำเขาเรียกอะไรนะทำรายละเอียดของวิชาว่าจะสอนเรื่องอะไรบ้างเนี่ยก็เพิ่มเรื่องพวกที่ให้เขารู้จักติดตามความเปลี่ยนแปลงในภาพรวม เพื่อที่จะเอามาใช้ในการประกอบอาชีพอะนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยถ้าเขาไม่ประกอบอาชีพทางด้านนี้ แต่ว่าอย่างน้อยเรื่องเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลที่มันเยอะมากมายในปัจจุบันเนี่ยจะให้เราเผชิญหน้ากับข้อมูลจำนวนมาก แต่รู้เท่าทันมันด้วย แล้วก็ได้ข้อมูลที่มีคุณภาพและปริมาณตามที่ต้องการเนี่ยจะทำอย่างไรอันนี้ก็พยายามที่จะเสริมตรงนั้น แต่ว่าคือโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการที่อย่างที่อาจารย์จิรวดีบอกค่ะคือเราพยายามเสริมในเรื่องของสิ่งที่เป็นทักษะหรือเป็นทฤษฎีอะไรที่น่าสนใจลงไปในวิชาที่มันมีความเกี่ยวข้องอยู่แล้ว คือมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โหเราคิดวิชาใหม่ขึ้นมาเพื่อการนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจะเป็นการเหมือนแบบสอดแทรกลงไปให้มันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นในตัวรายวิชา คือหลักสูตรเนี่ยถ้าเอาตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดเนี่ยเราปรับปรุงทุก 5 ปีใช่ไหมฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยระหว่าง 5 ปีนั้นไม่ได้หมายความเราต้องอยู่กับเรื่องนั้นๆเราคิดวิชาใหม่ก็ได้ หรือเรามาคุยกันในสาขาวิชาแล้วก็เพิ่มหัวข้อ เช่นวิชาเนี่ยจริงๆมันเพิ่มเรื่องนี้เข้าไปได้นะหลังจากที่สำรวจนักศึกษามานักศึกษาคิดว่าอยากให้มีเรื่องนี้ เราก็พยายามที่จะปรับให้เป็นการปรับเล็กนะฮะแต่ว่าถ้าเอาตามวงรอบที่มหาวิทยาลัยกำหนดเนี่ยมันก็ทุก 5 ปี แต่ในปัจจุบันก็จริงๆแล้วเราก็ปรับอยู่ มันก็มีการปรับไป ปรับ เรื่อยๆใช่ ก็ ค่ะ พยายามที่จะเพิ่มอะไรใหม่ๆ กับ แต่ต้องแบบดอกจันไว้นิดนึงว่าที่เราปรับเรื่อยๆเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบ มัน เฮ้ย ไม่ดี ทำมาแล้วไม่ดีไม่ใช่นะคะ แต่คือเรา มันมี อย่างที่บอก เรื่อง คือ ใหม่ๆ เรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจที่มันเพิ่งจะเพิ่มขึ้นมาในช่วงขณะเนี้ย ค่ะ แต่ว่าหลักสูตรเรามัน ต้อง อ ร อ อก ไป มา อี แล้ ก ว 2 อะไร ปี อย่างเงี้ย ถึง ใช่ จะ มัน ไม่ รอ ทัน ไม่ได้ใช่ค่ะเราก็จะเพิ่มเข้าไปในช่วงที่เราสามารถแบบปรับปรุงในแบบช่วงเล็กๆต กั ร บ งนี้ อีก ได้ เรื่องหนึ่งก็คือปรับที่วิธีการสอน ค่ะ เราไม่บรรยายไปอย่างเดียวใช่ไหมครับคืออะไรที่เป็นวิชาชีพเนี่ยนักศึกษาเขาต้องปฏิบัติได้ ค่ะ แล้วก็หลักสูตรเรามีฝึกงานใช่ไหมอย่างภาคซัมเมอร์นี้ก็มาฝากฝึกที่นี่ตั้งกี่ มีอยู่ค่ะ ใช่ไหม น่าจะ น่าจะเกือบ10 คน แล้ เล วย ก็ยังไปที่อื่น กระจาย ด้วย ตาม สาขา ต่างๆใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้เขาปฏิบัติได้ ดังนั้นในตัววิชาบางวิชาที่ทำได้เนี่ยตอนหลังนี่เราก็เพิ่มเรื่องให้นักศึกษาเขามาทำโปรเจกต์ไม่ต้องรอถึงตอนปี 4 ด้วยนะครับ ก็คือซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทำโปรเจกต์กับห้องสมุดจริง ๆ หรือหน่วยงานอื่นใช่ไหมฮะอย่างอาจารย์อนุรักษ์จะเล่าได้เลยว่า พานักศึกษาทั้ง2 วิชา 3 วิชานะ ใช่ ครับ ใช่ มาทำโปรเจกต์กับที่ห้องสมุด ใช่ก็อย่างมีเมื่อเทอมที่แล้วนะคะ ค่ะ เทอม 1 ปีการศึกษา 2566 เนี่ย
ก็มีวิชาบริการนี่แหละค่ะที่ได้มาคุยกับหัวหน้าหอสมุดป่วยเนาะคุณปทุมทิพย์นะคะ อ๋อ แล้วก็ ค่ะ ส่งเด็กๆมาทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกแบบบริการ ก็จะเริ่มตั้งแต่การวางแผนการเก็บข้อมูลคือแบบละเอียดยิบเลย แล้วก็จนถึงขั้นเด็กๆเนี่ยลงมาเก็บข้อมูลในพื้นที่จริงกับผู้ใช้ในหอสมุดเลย ซึ่งอันนี้ต้องออกตัวก่อนว่ามีการขออนุญาตจากทั้งหอสมุดแล้วก็จากผู้ใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเดี๋ยวอันนี้ที่แพลนเอาไว้ในเทอมถัดไปเนี่ยของวิชา 351 วิชาการบริการเหมือนกันเนี่ยอันนี้เราจะสลับบ้างเราจะไปที่หอสมุดปรีดีอันนี้อยู่ในระหว่างการพูดคุยนะคะส่วนอีกวิชาหนึ่งที่มีอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นวิชาทางด้านโปรแกรมกราฟิกคือด้วยความที่เรารู้สึกว่าไม่อยากให้การออกแบบของเด็กๆเนี่ยคือออกแบบมาเพื่อส่งแล้วให้คะแนนแล้วจบอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเอาไปใช้งานได้ตอนนี้ก็เลยคุยกับทางห้องสมุดโรงเรียนสาธิตนะคะเขาก็จะมีโปรเจกต์ให้เด็กๆทำในเรื่องของการออกแบบอย่างเช่นออกแบบโปสเตอร์สำหรับการติดประชาสัมพันธ์ในห้องสมุดนะคะหรืออย่างล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นการออกแบบในเรื่องของตัวที่ใช้สำหรับติดชั้นหนังสือเพื่อบอกหมวดต่างๆคืออย่างของที่โรงเรียนสาธิตเนี่ยห้องสมุดเขาจะใช้ในระบบทศนิยมดิวอี้นะคะก็จะเป็นหมวดตั้งแต่ 000 ถึง 900 เด็กๆก็จะมีโอกาสในการที่จะออกแบบตัวที่ติดชั้นหนังสือเนี่ยตามคอนเซปต์แล้วก็ตามโทนสีที่ทางห้องสมุดกำหนดมาเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็จะคือแทนที่เด็กอ่ะจะออกแบบแล้วแบบเสียเปล่าคือทำไปปุ๊บก็ใช้อะไรต่อไม่ได้อันเนี้ยห้องสมุดก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้เลยให้ไปคุยเหมือนกับคุยงานอะว่าคอนเซปต์ที่ต้องการเป็นยังไงใช่แล้วลงไปดูพื้นที่จริงด้วยว่าแบบห้องสมุดเป็นอย่างนี้ชั้นหนังสือเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาออกแบบเหมือนเป็น process ที่เหมือนได้ทำงานจริงๆใช่ไหมคะใช่เลยค่ะคืออันนี้คือเมื่อกี้ที่พูดก็คือปรับโดยการปรับวิธีการสอนไม่ใช่เด็กมานั่งฟังบรรยายหรือแค่ฝึกกับคอมพิวเตอร์แบบเป็นแบบฝึกหัดทำกันบ้านแล้วก็ส่งแต่ว่าให้ทำงานซึ่งคือห้องสมุดที่เราไปห้องโรงเรียนสาธิตเนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แต่อย่างน้อยให้นักศึกษาเนี่ยได้ไปคุยว่าความต้องการเขาคืออะไรแล้วก็สภาพที่จะไปใช้งานจริงมันเป็นยังไงอันไหนลองออกแบบมาซิออกไอเดียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ทำในโปรแกรม Photoshop ซึ่งอาจารย์เขาก็สอนอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะมีสิ่งที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสารสนเทศนิดนึงว่าอย่างรูปภาพอย่างเงี้ยรูปภาพที่จะใช้เนี่ยก็ควรจะต้องเป็นรูปภาพที่ไม่ติดลิขสิทธิ์หรือเป็นแบบลิขสิทธิ์ที่สามารถไม่ใช่เป็นการใช้ในเชิงพาณิชย์เป็นของ โดเมนหรือเป็นอะไรที่ใช้งานได้โดยที่เราจะไม่เกิดปัญหาใช่ค่ะอันนี้ก็โดยภาพรวมคือเราปรับที่หลายจุดแต่ว่าหลักๆก็คืออย่างที่เมื่อกี้พูดไปก็คือปรับที่ตัวหลักสูตรภาพรวมด้วยเมื่อถึงวงรอบใช่ไหมฮะเอาของใหม่ๆเข้ามาโดยดูความต้องการของตลาดแรงงานแล้วก็ปรับในระหว่างทางใช่ไหมฮะก็คือดูว่าเนื้อหามันอาจจะต้องเติมเรื่องอะไรแล้วก็วิชาใหม่ๆถ้าทำได้นะครับ process คือกระบวนการในการที่จะขอวิชาใหม่บางทีมันก็ใช้เวลาแล้วก็สุดท้ายก็ปรับที่วิธีการเรียนการสอนว่าเราขยับจากการที่บรรยายหรือทำแบบฝึกหัดในห้องอย่างเดียวเนี่ยให้มีการทำโครงงานหรือว่าการทำอะไรที่อยู่ในบริบทของการจำลองนะฮะการทำงานจริงถือว่าเป็นประสบการณ์เวลาที่เขาจบไปไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ถือว่าได้เข้าใจพฤติกรรมของผู้ใช้บริการเนาะได้รับฟีดแบ็กหรือว่าต่างๆก็น่าจะได้ทักษะการแก้ปัญหาที่ดีเหมือนกันทีนี้อยากจะสอบถามอาจารย์ค่ะนอกจาก hard skill หรือว่าวิธีการสอนแล้วอะค่ะตัว soft skill เองหรือว่าที่เรียกว่าจรรยาบรรณของบรรณารักษ์อะค่ะทางคณะเนี่ยมีการพัฒนาหรือว่ามีการใส่วิชาอะไรไปเพิ่มเติมไหมคะเราใช้วิธีสอดแทรกอยู่คือจะบอกมีวิชาทางด้านนี้เลยเนี่ยก็มันไม่ได้ถึงขนาดเราไม่มีหรอกเพราะว่าเรื่องนี้จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่อยู่ดีมีวิชาขึ้นมาแล้วก็บอกว่าวิชาที่ว่าด้วยอะไรนะจรรยาบรรณหรือว่าด้วยอะไรจริยธรรมในการทำงานเพราะว่าถ้าสมมติมีวิชาหนึ่งเขาเรียนไปเทอมหนึ่งจบแล้วมันอาจจะลืมไปนักศึกษาเขาอาจจะลืมไปว่าเคยเรียนมาตอนปี 1 ปี 2อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าเราพยายามที่ตรงไหนสอดแทรกได้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมในการทำอะไรก็ตามเช่นเรามีวิชาเอาง่ายๆเนี่ยวิชา
วิจัยใช่ไหมฮะ อืม ระเบียบวิธีวิจัยสำหรับบรรณารักษ์เนี่ยการทำวิจัยมันต้องมีหลักเขาเรียกว่า research ethics อยู่แล้วเนี่ย ค่ะ เราก็สอดแทรกเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะให้ผู้สอนท่านก็สอดแทรกเข้าไปแล้วก็บอกนักศึกษาด้วยว่ามันสามารถเอาไปประยุกต์ในเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องการทำวิจัยได้ด้วยนะอันนี้ก็เรื่องหนึ่งแล้วก็อาจจะมีในวิชาอื่นๆ เช่นวิชาบริการอย่ วิ ง ชา เงี้ย บริการเนี่ย ใช่ ก็ต้อง ค่ะ พูดถึงจรรยาบรรณ ใช่จรรยาบรรณบรรณารักษ์เนี่ยมาเลยแน่นอนแต่ว่าโอเค มันอาจจะไม่ได้แบบว่าถึงขนาดว่าโอ้โหแบบมีแบบลงไป อะไรจ คื ริงจั ไม่ ง มี คือ วิชาชื่อนี้เลย ค่ะ เราไม่ได้ทำอย่างนั้น แต่เราใช้วิธีว่าหัวข้อไหนในวิชาไหนที่มันจำเป็นต้องพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเราก็ให้มีเป็นหัวข้อนั้นอยู่ แล้วก็เหมือนคือเราก็จะมองว่าคือด้วยความที่หลักสูตรของเราอะค่ะเด็กๆนักศึกษาเนี่ยจะมีต้องไปฝึกงานอย่างที่อาจารย์จิรวดีบอกในเบื้องต้นเนาะ ค่ะ ก็เราก็จะพยายามดูว่าก่อนที่เขาจะไปฝึกงานเนี่ยมันมี1คือวิชาอะไรใช่ไหมคะที่เราสอดแทรกเรื่องนี้ได้2คือก่อนที่เราจะไปฝึกงานเนี่ยส่งนักศึกษาไปฝึกงานเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการเตรียมความพร้อมการปฐมนิเทศที่เราก็จะเหมือนช่วยไกด์เขาอีกนิดนึงว่าto do not to do อย่างเงี้ยค่ะแบบมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างกว้างนิดนึงด้วยความที่ว่าหลักสูตรเราเนี่ยเราไม่ได้ส่งนักศึกษาไปฝึกงานแต่เฉพาะในห้องสมุดอย่างเดียวแต่ว่าก็จะมีในเรื่องของศูนย์สารสนเทศ บริ บ้า ษัท ง เอกชนที่ให้บริการ ใช่ สารสนเทศนะฮะ ค่ะ ค่ะ ก็เราก็มีส่งไปฝึกอยู่ทุก ทุกปี หลาย จ ปี ริงๆก็ มาแล้วนะฮะ เกือบทุก ก็ ปีเลย ค่ะ ส่งไปแล้วแต่ว่าปีนั้นเขารับได้กี่คน ทีนี้พอเป็นแบบนั้นเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือนักศึกษาเขาก็เรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริงเราถือว่าฝึกงานเหมือนฝึกนะแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างมาที่ห้องสมุด ไม่ว่าจะเป็นของธรรมศาสตร์เองหรือไปที่อื่นเขาก็ให้ทำงานจริงถูกไหมฮะ อืม เราไม่ได้ ใช่ค่ะ สร้างแบบจำลองขึ้นมาให้เขาอยู่ในเขาเรียกอะไรนะแซนด์บ็อกซ์ที่จะ ใช่ ที่จะ ไม่ได้เป็นเหมือนโปรโตไทป์ที่จะให้เขา ก็คือถ้า ทำ เขาบริการนั่งเคาน์เตอร์เขาก็นั่งเคาน์เตอร์แล้วเจอ ก็ ผู้ สนาม ผู้ จริ ใช้ งเลย จริงๆ ใช่ งาน ไหม จ ฮะ ริง ๆ ปัญหาที่ บ เจอ ริษัทเอกชน ก็จ ที่เราส่ง จ นักศึกษาไปเนี่ยหรือนักศึกษามาขอไปเนี่ยเราพิจารณาแล้วควรจะให้เด็กไปเนี่ยเขาก็ให้ทำงานของลูกค้าจริง ๆ อืม เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปเรียนรู้ที่จากการปฏิบัติงานจริงด้วยว่าแค่นี้มันได้อย่างนี้มันไม่เหมาะสมนะฮะแล้วเราเองก็มีกลไกในการที่จะคุยกับพี่เลี้ยงอยู่ตลอดเวลาว่านักศึกษาเป็นยังไง อืม เพียงแต่นักศึกษาอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆเราติดตาม คือเขาอาจจะคิดว่า เรา เรา ปล่อย แค่ เขา ไป ไปเลย ปล่อยเขาไปทำงานแล้วเดี๋ยวพอถึงช่วงอาจารย์มานิเทศวันนี้เขาก็จะคิดว่าเราอ่ะคุยกับพี่ มัน ที่ แค่ ดู วัน แล นั้น วันนี้แต่จริงๆไม่ใช่เราคุยตลอด ถ้ามีอะไรเราคุยกันตลอด ใช่ ก็เป็นวิธีการคืออย่างที่ว่าเนี่ยก็คือสอดแทรกไปในวิชากับอีกอย่างหนึ่งก็คือให้นักศึกษาเนี่ยได้ไปฝึกจากการคือโอเคก่อนไปฝึกงานก็มีการปฐมนิเทศซึ่ง ค่ะ ก็เหมือนเราอบรมใช่ไหมว่านี่อย่าไปทำนะมันไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยบางที่เขาอาจจะไม่มีอย่างนั้นเขาก็คือไม่ได้เกิดปัญหาอะไรแต่นักศึกษาเขาก็ได้เรียนรู้อยู่ดีว่าในการทำอาชีพนี้และยิ่งปัจจุบันเนี่ยเราพูดกันในยุคซึ่งเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล อืม เรื่องของความเป็นส่วนตัวนี่มันเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยให้ความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยหรือบางคนก็หวงมากเลยเลยเนี่ยนะฮะว่าเดี๋ยวนี้เรามีเส้นของเราอย่าล้ำเข้ามานะเรื่องความเป็นส่วนตัวเนี่ยนักศึกษายิ่งต้องระวัง ค่ะ ด้วยนะฮะและอันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งมันทั้งสองทางคือเราก็บอกในเชิงหลักการให้นักศึกษาได้ แต่นักศึกษาเขาก็ไปเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริงซึ่งเราก็ได้คล้ายๆกับให้แนวทางไปเท่านั้นเอง ส่วนหน้างานจะเป็นยังไงอันนั้นแต่ที่ผ่านมาโชคดีว่ายังไม่ค่อย คือเอาอย่างน้อยตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่แล้วก็ดูแลเพิ่งจะส่งมอบให้ทีม ทีมใหม่ อีกทีมหนึ่งไปเลยนะ อืม ผมดูวิชาฝึกงานมาเนี่ย2 ปีกว่าเนี่ยก็ไม่ได้พบประเด็นเกี่ยวกับจริยธรรมที่มีการรายงานเข้ามานะแต่โอเคจะรายงานนักศึกษามาสายอะไรแบบนี้ มากสุดก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ว่า ค่ะ ไม่ได้มีเรื่องแบบที่เป็น รุน สิ่ง แรง รุนแรงว่า อะไร เฮ้ยนักศึกษาละเมิดหรืออะไรอย่างนั้น ค่ะ นะฮะ อยากจะถามอาจารย์เพิ่มเติมค่ะ เกี่ยวกับ
ตัว soft skill ที่คิดว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่จำเป็นแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่เป็นบรรณารักษ์จบไปจะเป็นบรรณารักษ์เองหรือเป็นอาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสารสนเทศที่คิดว่า soft skill ตัวเนี้ยน่าจะจำเป็นอยากจะให้ลองยกตัวอย่างสัก1 สกิลค่ะอาจารย์ เอาของอาจารย์ก่อนละกันก็คือด้วยความที่ตัวเองสอนวิชาอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเนอะให้เด็กๆไปออกแบบพวกวิชากราฟิกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมาดูเป็นวิชาที่แบบไม่ใช่ทางวรรณารักษ์เลยใช่ไหมคะสารสนเทศก็ดูจะไม่ใช่คือมันเป็นทางด้านแบบเหมือนแบบกึ่งสารสนเทศกับเทคโนโลยีกันนะคะคือจากที่เราดูเรื่องฝึกงานด้วยเราส่งเด็กๆออกไปทำโปรเจกต์ที่หน่วยงานต่างๆด้วยในเรื่องของการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงแบบได้คุยกับขออนุญาตใช้ทับศัพท์ละกันคือ stakeholder อย่างเงี้ยผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคือจริงๆก็คือพี่ที่เราส่งเด็กนักศึกษาไปฝึกงานเนี่ยคือหลายๆเสียงก็จะบอกคล้ายๆกันอยู่เหมือนกันว่าเขาก็ต้องการเด็กที่มีทักษะทางด้านแบบในเรื่องของการออกแบบด้วยเหมือนกันเพราะด้วยความที่ว่าการสื่อสารข้อมูลในปัจจุบันนะคะผู้ใช้ส่วนใหญ่อาจจะต้องการข้อมูลที่อย่างที่บอกค่ะข้อมูลที่สั้นกระชับเข้าใจง่ายอย่างเงี้ยบางครั้งการสื่อสารด้วยข้อความยาวๆหรือข้อความจำนวนมากมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่แล้วนะคะเขาอาจจะต้องการข้อมูลที่มันมีภาพด้วยหรือมีกราฟอะไรที่ทำให้ข้อมูลอาจจะมีจำนวนแบบ10 หน้าสมมติอย่างเงี้ยมันสามารถเหลืออยู่ภายในแบบโปสเตอร์เพียงแค่แผ่นเดียวหรือกระดาษเพียงแผ่นเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะอันนี้คือเท่าที่แบบคุยกับพี่ๆที่ฝึกงานให้ฟังคือเราอย่างที่บอกคือเราดูฝึกงานมาหลายปีอย่างเงี้ยเราก็จะได้ฟีดแบ็กจากทั้งหน่วยงานเดิมที่เราส่งไปต่อเนื่องแล้วก็หน่วยงานใหม่ที่เราแบบเพิ่งส่งมาไม่นานอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีการสะท้อนในเรื่องของความคิดเห็นตรงนี้กลับมาคือมันไม่ใช่ปัญหานะคะถามว่าไม่มีได้ไหมไม่มีเนี่ยได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่เพียงเขามองว่าการมีทักษะในเรื่องของการออกแบบหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการสกัดพวกข้อมูลข่าวสารออกมาทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าใจได้ง่ายที่สุดสั้นที่สุดเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวห้องสมุดอะค่ะสามารถส่งสารไปยังผู้ใช้ได้1เร็วขึ้น2มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะคือโดยรวมอาจารย์มองว่าก็คือเรื่องการคิดวิเคราะห์แล้วก็สรุปความเสร็จแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะออกแบบอะไรเล่าเรื่องให้มันอยู่ในพื้นที่จำกัดที่หรือว่าปริมาณที่มันน้อยลงเพื่อให้เขาเข้าใจได้ง่ายขึ้นคือจะบอกว่าเป็นเหมือน storytelling ก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดแบบ storytelling ที่เหมือนเล่านิทานแต่เหมือนประมาณว่าเราจะพยายามสื่อสารข้อมูลยังไงให้เขารู้สึกว่า1ข้อมูลเนี้ยมันเข้าใจง่ายเข้าถึงได้ง่ายแล้วมันไม่ได้ดูน่าเบื่อจนเกินไปเขาสามารถเอาไปใช้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะค่ะอันนี้ก็ผมจะเห็นต่างนิดนึงแต่ไม่ได้ต่างในแง่ที่ว่าไม่เห็นด้วยแต่หมายถึงว่าจะเห็นว่าทักษะที่เป็นsoft skill อย่างที่ถามมาเนี่ยนะฮะที่สำคัญจริงๆแล้วเลยเนี่ยนะคะมันพื้นฐานมากเลยนะซึ่งรุ่นพวกเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหามากนะคือทักษะการสื่อสารแล้วก็มนุษยสัมพันธ์ก็ถือว่าได้หลายแง่มุมเลยนะคะแบบมีอาจารย์เสริมมาเรื่อยๆเลยนะคะก็ถือว่าเป็นคำถามสุดท้ายค่ะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์พูดถึงหนังสือที่คิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับเด็กรุ่นใหม่หรือคนที่จะจบไปเป็นบรรณารักษ์หรือว่าหนังสืออะไรก็ได้ที่จะสร้างอินสปิเรชันให้กับผู้ฟังค่ะคือด้วยความที่ตัวเองเนี่ยสนใจในเรื่องของlibrary space ในเรื่องของ architecture อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หมายถึงการออกแบบพื้นที่การออกแบบพื้นที่คืออาจจะไม่ได้ถึงขั้นการออกแบบอาคารห้องสมุดหรอกค่ะเราไม่ได้แบบไปถึงสถาปัตย์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะชอบอ่านในเรื่องของพวกที่มันเกี่ยวกับพวก library space หรือ library management ที่มันก็จะมีส่วนในเรื่องของการสอดแทรกในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่เนาะคือด้วยความที่ว่าตั้งแต่ช่วงโควิดเป็นต้นมาเนี่ยคือเราก็จะเห็นว่าการบริหารจัดการพื้นที่ของห้องสมุดหรือว่าศูนย์สารสนเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตามเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเปลี่ยนไม่อยากใช้คำว่าค่อนข้างจริงๆอ่ะเปลี่ยนไปเยอะมากๆแล้วจากเดิมที่เราก็จะทำให้ห้องสมุดอ่ะมันเป็นพื้นที่สำหรับการจัดเก็บหนังสือจัดเก็บสารสนเทศเนาะก็กลายเป็นว่าตอนนี้พื้นที่ในห้องสมุดเนี่ยมันสามารถทั้งจัดเก็บหนังสือได้สามารถทำเป็นพื้นที่สำหรับการจัดการเรียนรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการจัดอีเวนต์การจัดเอ็กซิบิชันต่างๆคือมันมีความหลากหลายและยืดหยุ่นในการใช้งานพื้นที่มากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากการที่แบบเก็บหนังสือเพียงอย่างเดียวคือแทนที่จะแบบ
แหล่งสารสนเทศเนี่ยหรือตัวสื่อและการใช้คำว่าสื่อสารสนเทศจะมีแต่หนังสืออย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นว่าสื่อสารสนเทศมันก็มาจากสิ่งที่เราจัดเสริมเพิ่มเติมเหมือนอย่างที่เอายกตัวอย่างก็ได้อย่างของห้องสมุดเราอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าจะมีกิจกรรมแบบจัดอบรมนั่นนู่นเยอะมากๆหรืออย่างล่าสุดอย่างที่บอกเมื่อกี้เรา แอบดูอย่างแบบเสียดายไม่ได้มาทำด้วยอย่างจัดอบรมแบบทำยาดมอย่างเงี้ยโอ้โหตอบโจทย์ในปัจจุบันมากอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะชอบอ่านในเรื่องของหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการพื้นที่เยอะนิดนึงเพราะอย่างที่บอกคือมันทำให้เราเห็นเลยว่าในปัจจุบันนะคะรูปแบบของห้องสมุดมันเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆแล้วนี่โดยส่วนตัวเนี่ยคงไม่แนะนำหนังสือเป็นแบบว่าอะไรเพราะว่าจริงๆมันเป็นความชอบของแต่ละคนแต่ว่ามองว่าอ่านอะไรก็อ่านไปเถอะตามความชอบแต่ว่าอ่านอย่างไรเท่านั้นเองใช่ไหมฮะเพราะว่าอย่างที่ตอนต้นเลยเนี่ยอาจารย์อนุรักษ์ก็พูดว่าเนี่ยคนสมัยนี้แต่จริงๆพวกเราก็คนสมัยนี้เรายังจะไม่ยอมเป็นคนสมัยก่อนยังไม่เป็นสมัยก่อนคือปัจจุบันแล้วกันนะครับพฤติกรรมคนมันเปลี่ยนไปเวลาจะอ่านจะรับข้อมูลข่าวสารเนี่ยอยากจะรับอะไรสั้นๆที่กระชับแล้วก็เหมือนเอาไปใช้ได้เลยใช่ไหมฮะแต่จริงๆการที่เราจะสามารถสื่อสารข้อมูลในลักษณะที่ว่าให้คนเอาไปใช้ได้เลยเนี่ยมันมาจากการที่เราคิดวิเคราะห์ได้เร็วแล้วสื่อสารออกไปได้ใช่ไหมครับซึ่งพื้นฐานที่เราจะสามารถทำอย่างนั้นได้ส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะมาจากการอ่านที่ไม่ใช่อ่านเอาความอย่างเดียวแต่เราต้องอ่านแบบเพื่อที่จะดูว่าลักษณะภาษามันเป็นอย่างนี้วันนี้เรามาจากคณะศิลปศาสตร์นะเราก็อาจจะพูดเกี่ยวกับในเชิงภาษาว่าไม่ได้ภาษาแบบที่เป็นความงามด้วยนะแต่เขาเอาเหตุผลขึ้นก่อนแล้วค่อยไปอธิบายที่มาความหมายที่แฝงอยู่ในแบบนี้มันเป็นยังไงใช่ไหมฮะอ่านแล้วไม่ใช่อ่านแค่เฉพาะตัวเนื้อความแต่หัดอ่านแบบระหว่างบรรทัดให้มากขึ้นใช่ไหมมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้นหรือว่ามันมีความหมายโดยในอยู่ในนั้นว่ายังไงแล้วก็ถ้าเราชอบรูปประโยคแบบนี้เราก็อาจจะจำไว้เพื่อที่จะเอาไว้สื่อสารเองบ้างอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้เรามีคลังข้อมูลในเชิงภาษาเนี่ยอยู่ในตัวเราแล้วเราก็จะสามารถใช้ภาษาสื่อสารเนี่ยได้ทั้งปัจจุบันอย่างที่พูดแล้วมันกลับไปที่เรื่องเดิมว่าสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่ว่าเนี่ยคือคงไม่เพราะถ้าพูดจริงก็สนใจหลายแนวจะให้พูดก็เยอะยาวแน่นอนคิดว่าใช้วิธีบอกว่าอ่านไปเถอะแต่ว่าอ่านอย่างไรนะก็คือโดยสรุปก็คืออ่านแล้วอย่าเอาแต่ความมันอย่างเดียวแต่อ่านแล้วดูภาษาดูสิ่งที่อยู่ระหว่างบรรทัดด้วยคือวิเคราะห์แล้วก็ถ้าอันไหนชอบอันไหนรู้สึกเฮ้ยมันภาษานี้มันเก๋จังเลยภาษานี้มันเข้าใจง่ายเราก็อาจจะเก็บเข้าคลังของเราไว้นะแล้วก็ได้ทักษะการสื่อสารเอามาใช้ประโยชน์คือไม่ได้ลอกเขาอะแต่ว่าเฮ้ยก็เราชอบอะใช่ไหมเรื่องมันสื่อสารง่ายลองดูถ้ามันเวิร์กเราก็ใช้ต่อไปนะครับอย่างที่อาจารย์จิรบดีพูดนะคะคืออันนี้ก็จะเป็นคีย์เหมือนกันที่ทำให้ห้องสมุดของเราอะค่ะมีทั้งนวนิยายมีทั้งนิยายแปลหนังสือเยาวชนต่างๆด้วยนอกจากหนังสือวิชาการว่าจะเป็นห้องสมุดมหาวิทยาลัยเราก็มีหนังสือที่เพื่อเขาเรียกอะไรนะไม่เพื่อความบันเทิงหรือว่าเพื่อนันทนาการด้วยไม่ใช่แค่หนังสือวิชาการที่ตอบโจทย์การเรียนการสอนอย่างนี้ใช่ค่ะคือในความรู้สึกส่วนตัวคือคิดว่าอย่างห้องสมุดของเราอย่างของที่ธรรมศาสตร์คือลักษณะประเภทเป็นห้องสมุดมหาวิทยาลัยก็จริงแต่โดยส่วนตัวคือมองว่ามันอาจจะยาวนะก็ได้คือเรามองว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนกับห้องสมุดมหาลัยห้องสมุดมหาวิทยาลัยเพื่อประชาชนก็คือไม่ว่าจะใครคือไม่ต้องเป็นคนธรรมศาสตร์ก็ได้เป็นบุคคลทั่วไปก็สามารถเข้ามาใช้บริการในรูปแบบใดๆก็ได้ในห้องสมุดคือไม่ว่าจะเป็นที่หอสมุดปีดีหอสมุดหรือแม้แต่หอสมุดสาขาอื่นๆคือเราไม่ได้มองว่าที่เนี่ยเป็นห้องสมุดมหาลัยเนี่ยคือเรามองว่าก็คือเพื่อประชาชนบุคคลด้วยค่ะค่ะก็วันนี้ถือว่าเต็มอิ่มนะคะได้หลายมุมมองเกี่ยวกับอาชีพบรรณารักษ์นะคะแล้วก็ตัวสกิลต่างๆหลักสูตรต่างๆเกี่ยวกับบรรณารักษศาสตร์เหมือนกันนะคะก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะอยากจะมาเรียนนะคะก็เชิญชวนน้องๆนะคะรหัส68นะคะอาจารย์รุ่นต่อไปรหัส67ไม่ทันแล้วนะคะก็เชิญชวนที่คณะศิลปศาสตร์นะคะสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณอาจารย์จิรบดีนะคะแล้วก็อาจารย์อนุรักษ์มากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ได้มาแลกเปลี่ยนหัวข้อต่างๆ กับทางห้องสมุดนะคะสำหรับ EP หน้านะคะจะพบกับอาจารย์ท่านใดและหัวข้อใดนะคะ สามารถติดตามต่อกันได้เลยนะคะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ